น้องทิกเกอร์อาชิระเทริโอสวัสดีครับสวัสดีครับทิกเกอร์อาชิระเทริโอถูกถ่ายทอดสายเลือดนักดนตรีจากศิลปินตัวท็อปของประเทศไทยทั้งคุณแมวจิรศักดิ์และคุณนิโคเทริโอหล่อล้อมความสามารถผ่านการเลี้ยงดูและฝึกฝนด้วยตัวเองจนก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัวในฐานะนักแสดงและศิลปินเดี่ยวเจ้าของเพลง Are You Okay วิ่งเล่นอยู่อะไรเนี่ยไม่เจอโตมากสูงเท่าไหร่แล้วทิกเกอร์183เซนติเมตรครับ183ครับผมโอเคแต่ว่าได้พ่อมาได้พ่อมาเต็มๆน่าจะผสมทั้งสองคนนะน่าจะผสมกันอืมโอเคฝากสวัสดีด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับฝากสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับแต่แน่ๆก็คือว่าเนี่ยได้ความเป็นพ่อเป็นแม่มาพอสมควรคุณพ่อเป็นลูกไทยคุณแม่เป็นลูกครึ่งครับคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยสอนทิกเกอร์มาแตกต่างกันไหมจริงๆก็จะคล้ายกันนะครับในการแบบสอนแบบสบายๆแบบเหมือนแค่สอนแบบแนะนำและให้ผมทำเองแบบคิดเองปรับเองหรือแบบคุณแม่ก็จะไปทางแบบ best friend แนวแบบลูกคือแบบอินเตอร์ฝรั่งนิดนึงครับแบบเยี่ยมเป็นแบบนั้นนะครับแล้วคุณพ่อก็จะสอนแบบเหมือนสงบมากกว่าครับในแนวทางแบบคิดให้คิดดีๆแบบสงบแบบนั้นนะครับพ่อเขาเป็นคนที่แบบสงบครับผมกำลังจะถามว่าใครดุกว่ากันฟังดูเหมือนหน้าที่จะเป็นแม่ป่ะไม่จริงๆไม่ดุเลยไม่ดุเลยทั้งคู่จริงจริงจริงครับจริงเหมือนเพื่อนกันหมดเลยก็คิดว่าตัวเองได้รับจุดเด่นส่วนไหนของคุณพ่อและคุณแม่บ้างโอ้โหทำไมไม่ได้ถามจุดด้อยถามจุดเด่นครับครับอู้ยากจังครับเอ้ายากเหรอแบบไม่อยากอวยตัวเองอะคือพ่อแม่คือพ่อเขาเป็นคนที่แบบสเปเชียลมากๆครับมีจุดเด่นเยอะจริงๆครับผมคิดว่าผมเป็นคนที่คิดได้ค่อนข้างดีครับแบบคิดในแบบทาง positive แล้วเป็นคนที่สงบไม่ตอนเวลามีปัญหาหรือมีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะแบบคอมมีสติแล้วโฟกัสได้ครับก็อันนั้นน่าจะอันนี้ไม่ได้ว่าคุณแม่ไม่มีนะครับแต่แบบผมน่าจะได้หลักๆจากคุณพ่อความนิ่งใช่ครับพ่อผมเป็นคนที่นิ่งครับแล้วก็ใช้สติครับผมครับแล้วคุณแม่จริญศักดิ์จะเป็นคนที่ค่อนนิ่งและใช้สติพอสมควรใช่ฐานะที่เป็นร็อกเกอร์นะใช่เชื่อมั้ยใช่ภาษาอังกฤษก็ไอรอนิกมากใช่มันไอรอนิกมากก็ว้าวขึ้นมาแล้วก็กลับมาสวัสดีครับใช่ใช่ครับแกนิ่มมากใช่ๆครับแล้วก็ผมน่าจะได้ energy ของคุณแม่ความสนุกความร่าเริงแล้วก็เวลาเอนเตอร์เทนเวลาอยู่บนเวทีผมก็น่าจะมีของคุณแม่มาแบบความเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์นิดนึงครับเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือว่าเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มแย้มสนุกสนานเจอหน้าทีไรเนี่ยแบบยิ้มแย้มเจอหน้าทีไรก็เห็นฟันแกมาก่อนแหละ ยิ้มสวยนะครับ